สวัสดีครับ PPT Channel ครับวันนี้ภูมิใจนำเสนอครับเพราะว่าเราอยู่กับเมาส์จากเทนครับ Pulsa 10 Signature Edition ครับถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามวงการเกมเกียร์คงรู้จักเทนใช่ไหมครับเป็นโปรเพลเยอร์เกม CS แล้วก็ Valorant นะครับแล้วก็ตอนนี้เพิ่งออกจาก Sentinel ใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะนั่นแหละครับเขาก่อนหน้านี้เขาได้ประกาศที่จะทำเมาส์นะครับก็เขาเรียกว่าเป็น Secret Mouse คือแบบเรายังไม่เห็นรูปทรงเลยเรายังไม่เห็นเมาส์ตัวจริงเลยนะแต่เขาได้เปิด Pre-order นะครับก็มีหลายคนที่สนใจครับแต่ผมก็ไม่ได้ไป Pre-order นะคือผมอยากจะเห็นตัวเมาส์จริงๆก่อนนะครับค่อยสั่งซื้อนั่นแหละครับพอเวลาผ่านไปครับเทนเขาก็ร่วมมือกับ Pulsa ครับในการสร้างสรรค์เมาส์ตัวนี้ครับซึ่งเทนเขาบอกเลยว่าเป็นรูปทรงที่เทนเขาออกแบบ 100% เลยทั้งเรื่องของรูปทรงเรื่องของสเปคอะไรต่างๆนะครับเทนเป็นคนจัดการทุกอย่างเลยผมขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่แฟนของเทนนะครับไม่เคยดูเทนสตรีมนะครับทำให้ข้อมูลบางอย่างเนี่ยอาจจะแบบไม่เท่าเพื่อนๆนะครับแต่ก็จะเล่าเท่าที่ตัวเองรู้แล้วกันนะครับก่อนหน้านี้ครับเทนเขาก็เคยมีเมาส์แล้วนะครับซึ่งร่วมมือกับ Final Mouse คือตัวนี้ครับคือมันสวยมากๆนะครับสีมันจะออกแนวเงินหน่อยตัวนี้ก็เช่นกันนะครับถึงแม้เพื่อนๆจะตัดคำว่าเทนออกไปเมาส์ตัวนี้ก็ยังน่าใช้อยู่ดีเพราะว่ารูปทรงมันเป็นรูปทรงที่มีความแตกต่างกับเมาส์ตัวอื่นๆในตลาดนะครับซึ่งผมได้ลองเล่นแล้วโคตรชอบเลยชอบรูปทรงประมาณนี้มากนะครับถึงแม้มันจะไม่ใช่เมาส์ของเทนนะครับผมก็ยังอยากได้อยู่ดีแล้วก็คลิปนี้เงินส่วนตัวนะครับซื้อเองรีวิวเองครับคลิปนี้จะเล่าให้ฟังครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันน่าสนใจยังไงครับขอเชิญพบกับรีวิว Pulsa 10 Signature Edition ครับตอนแรกเลยนะครับที่เทนเขาออกข่าวว่าเขาจะสร้างเมาส์เนี่ยเขาก็แบบเหมือนเป็นรูปจำลองนะครับเป็นรูปจำลองของตัวเมาส์คร่าวๆนะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปร่วมมือกับใครในการสร้างเมาส์ตัวนี้ครับก็รูปทรงตอนแรกผมคิดว่ามันจะมีความแบบคล้ายๆ G-Pro นะครับแต่ตัวนี้ครับ10 Signature Edition ออกมานะครับร่วมมือกับ Pulsa ผมรู้สึกว่าค่อนข้างแตกต่างกับเมาส์ที่ผมคิดไว้เหมือนกันนะคือมันจะเป็นเมาส์ที่มีหน้าต่ำนะครับแล้วก็ส่วนท้ายจะมีความโด่งมากๆมีความนูนโด่งมากๆสอดรับกับอุ้งมือของเรามากๆนะครับอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์นะครับเป็นสีดำล้วนเลยนะครับไม่ได้มีลวดลายอะไรเลยตอนแรกผมนึกว่าเขาจะแอบมีแทรกสีแดงมานิดๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เทนอยู่ Sentinel ใช่ไหมเขาก็จะเป็นทีมที่มีสีแดงเป็นสีนำสีแบบอาจจะเป็นดำตัดแดงก็ได้นะครับแต่เนี้ยเป็นดำล้วนๆเลยนะครับแล้วก็สายเคเบิลสายถักครับสายพาราคอร์ดนะครับแล้วก็หัวตรงเนี้ยเป็นหัวแบบเชิดด้วยนะแต่ก็ตัวสายมีความแข็งนะใช้เล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอาไว้ชาร์จอย่างเดียวก็พอตัวรับครับอันนี้ให้ตัวรับ 8K มาเลยนะครับแล้วก็จะเหมือนเป็นลายเซ็นของเทนเป็นโลโก้ของเทนตรงนี้นะครับสติกเกอร์ Pulsa 10 นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนการ์ดสะสมนะครับซึ่งเขาจะมีในเมาส์ Pulsa ทุกตัวนะด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเมาส์ครับแล้วก็ให้ฟีดดอทมาด้วยนะครับซึ่งฟีดจากโรงงานเนี่ยเขาจะเป็นแบบผืนใหญ่นะครับแบบเต็มเลยผมชอบฟีดตรงนี้มากนะคือมันมีความใหญ่ดีซึ่งฟีดพวกนี้มันจะเป็นฟีดสายคอนโทรลนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ความลื่นกว่านี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นฟีดดอทได้นะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานครับที่สวยมากครับเป็นพิมพ์สีด้วยนะครับผมชื่นชมทุกครั้งครับคู่มือของ Pulsa เนี่ยขอเล่าเรื่องของน้ำหนักก่อนน้ำหนักเมาส์ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ48 กรัมนะครับซึ่ง48 กรัมเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นความหนักกลางๆแล้วกันเพราะว่าเราเคยเจอเมาส์ที่เบากว่านี้แม้กระทั่งตัว Crazy Light ครับ Crazy Light เนี่ย Pulsa เนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ38 กรัมก็ต่างกัน10 กรัมเลยนะถามว่า Pulsa สามารถทำเมาส์เบาได้ไหมทำได้นะครับแต่เทนอาจจะคิดว่ามันเบาเกินไปหน่อยพอมันเบาเนี่ยมันอาจจะทำให้ชิ้นส่วนมีความไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ48 กรัมผมคิดว่าเป็นน้ำหนักที่มีความกลางๆค่อนไปทางเบาด้วยซ้ำนะครับซึ่งถือว่าไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานอะไรนะครับตัวเมาส์เบาดีนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับเมาส์ทรงใกล้ๆเคียงกันนะครับพวกหน้าต่ำท้ายโด่งต่างๆนะครับอย่างโซล่า42 กรัมนะครับหรือว่าจะเป็นตัว X2H นะครับที่เป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งมากๆอยู่ที่53 กรัมแล้วก็แลมซู Atlantis นะครับอยู่ที่55 กรัมซึ่งก่อนหน้านี้ครับตามความเข้าใจของผมนะเทนเขาใช้เมาส์หลายตัวมากทั้งพวก Superlight นะครับแล้วก็มี Final Mouse มี Lamsu Atlantis นะครับมี Ninjutsu Sora คือเทนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเมาส์บ่อยมากๆนะครับซึ่งหลักๆเลยการจับของเทนผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบคลอนะครับปาล์มคลอคือเทนเคยพูดไว้ในสตรีมเหมือนกันว่าเป็นปาล์มคลอแต่เมาส์ตัวนี้ครับถูกออกแบบมาเพื่อการจับแบบ Relax Claw นะครับซึ่งอันนี้ไม่ต้องเถียงนะครับเพราะว่าในเว็บไซต์เขาเขียนไว้เลยนะครับว่าเมาส์ตัวนี้ดีไซน์มาเพื่อแบบการจับแบบ Relax Claw Grip นะครับซึ่งนั่นแหละครับเป็นรูปทรงที่เทนเขาเหมือนแบบอยากจะจับเมาส์ตัวนี้แบบ Relax Claw เพราะฉะนั้นเกิดใครที่จับแบบ Relax Claw หรือว่า Claw เป็นหลักนะครับจับเมาส์ตัวนี้ได้ดีแน่นอนนะครับสัดส่วนครับเมาส์ตัวนี้ยาวประมาณ120นะครับแล้วก็สูงประมาณ40.5 มิลผมรู้สึกว่า
เป็นเมาส์ที่ออกแนวไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับไซส์อาจจะแบบมีความสั้นๆนิดหน่อยแต่ส่วนท้ายส่วนบริเวณอุ้งมือตรงนี้ครับส่วนด้านหลังของตัวเมาส์นะครับคือด้านหน้ามันต่ำนะครับเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งแต่ส่วนบริเวณตรงเนี้ยจะมีความอ้วนแล้วก็มีความสัมผัสกับอุ้งมือเรามากๆเลยคนที่จับแบบ relax claw หรือว่า aggressive claw เนี่ยจะรู้สึกว่าเวลาเราทาบอุ้งมือไปจะค่อนข้างเต็มมากๆเลยซึ่งส่วนตรงนี้ครับเราสามารถใช้อุ้งมือเราในการควบคุมตัวเมาส์ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เทนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่จับแบบนิ้วมือของเขาเนี่ยจะค่อนไปทางด้านหน้าของเมาส์นิดนึงนะครับซึ่งก่อนหน้าที่จะได้รูปทรงเนี่ยเทนเขาออกแบบเมาส์ประมาณ10 ถึง 12 แบบนะครับจนสุดท้ายครับได้ออกมาเป็นรูปทรงของเมาส์ต้นนี้ครับด้านท้ายเขาจะมีความอ้วนๆใหญ่ๆใช่ไหมครับแล้วก็ตรงกลางจะมีความตรงๆนิดนึงนะครับตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามีความคล้ายๆพวกเมาส์ X2 อ่ะคือเมาส์ X2 ของ Pulsar เนี่ยมันจะไม่มีความข้อตรงกลางมากนะตรงกลางมันจะมีความตรงๆแล้วก็ส่วนท้ายจะมีความบานออกมันจะมีความคล้ายๆกับ Pulsar X2H นะครับจะเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งมากๆนะครับเพียงแต่เทนเนี่ยจะมีส่วนสูงที่มากกว่านิดๆนะครับแล้วก็ตรงกลางจะมีความคอดคล้ายๆกันแล้วก็ส่วนท้ายจะบานออกเหมือนกันนะครับตอนแรกผมนึกว่าเทนตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับ Pulsar X2H แต่หลักๆแล้วไม่เหมือนนะครับผมรู้สึกว่าเทนจะมีความเต็มไม้เต็มมือมากกว่าตัวเนี้ยจะมีความคอดตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าจะแอบแคบนิดๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบกับเมาส์ทรงหน้าต่ำท้ายโด่งตัวอื่นๆนะครับเช่นตัว X2H นะครับสังเกตว่าตัว 10 เนี่ยจะมีจุดคลิกที่สูงกว่าส่วนด้านหลังนะครับส่วนบริเวณที่สัมผัสกับอุ้งมือมีความเท่าๆกันเลยพอๆกันเลยอ้วนพอๆกันเลยนะครับหรือว่าเปรียบเทียบกับ Sora V2 นะครับเจ้า 10 เนี่ยจะมีความใหญ่กว่า Sora V2 ทุกด้านเลยทั้งจุดคลิกแล้วก็ความสูงของตัวเมาส์แล้วก็ส่วนท้ายที่สัมผัสกับตัวเมาส์เช่นกันนะครับอีกหนึ่งตัวที่เป็นเมาส์ทรงหน้าต่ำท้ายโด่งมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ Lamsu Inca นะครับคือ Lamsu Inca เนี่ยมันเป็นเมาส์ทรงหน้าต่ำท้ายโด่งมากๆอีกหนึ่งตัวแต่10นะครับ10มีความนูนโด่งส่วนท้ายมากกว่า Inca อีกนั่นแหละครับเสน่ห์ของเมาส์ตัวนี้ครับอย่างที่ผมบอกเมาส์ตัวเนี้ยมันเป็นทรงที่ไม่ค่อยเหมือนใครในตลาดนะครับส่วนท้ายจะมีความนูนโด่งสูงมากๆเลยแต่ถ้าถามผมนะความเห็นของผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจับยากเลยคือตรงเนี้ยมันนูนโด่งก็จริงนะครับแต่จุดคลิกมันไม่ได้เตี้ยจนเกินไปมันจะมีความสูงขึ้นมานิดๆนะครับคำแนะนำในการจับนะครับคือเนื่องจากผมเป็นคนมือใหญ่นะครับ21x10.5 ผมจับแบบ relax claw หรือว่า aggressive claw หรือว่า fingertip ได้ถนัดมากๆนะครับสำหรับคนมือใหญ่ส่วนคนมือเล็กเนี่ยถ้าจะจับแบบปาล์มผมคิดว่ายังพอจับได้อยู่นะเพราะว่าตัวเมาส์มันใหญ่ก็จริงแต่มันมีความสั้นนะครับยาวประมาณ120ผมถือว่าเป็นเมาส์ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับมีความสั้นอยู่คนมือเล็กจับแบบปาล์มกริปก็ได้จับแบบคอกริปก็ได้นะครับส่วนคนมือใหญ่จับแบบ relax claw aggressive claw หรือว่า fingertip ก็ยังจับได้อยู่นะครับหรือว่า knuckle claw ก็สามารถจับได้เหมือนกันเพราะว่าส่วนบริเวณตรงนี้มันสูงครับเวลาทาบอุ้งมือไปนะครับมันจะมีความสัมผัสกับส่วนตรงนี้พอดีนะครับ knuckle claw เนาะก็โดยรวมแล้วกันผมรู้สึกว่าเป็นรูปทรงที่ไม่ได้จับยากเท่าไหร่ใครมาจับก็จับได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องปรับตัวให้มันชินกับรูปทรงนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นรูปทรงที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับเมาส์ตัวอื่นในตลาดเท่าไหร่นะการโคตติ้งครับมีความฝืดพอสมควรนะครับแต่ผมรู้สึกว่าแอบมีคราบเลอะๆง่ายนิดนึงนะครับก็อันเนี้ยผมใช้งานมาหลาย10 ชั่วโมงเหมือนกันก็รู้สึกว่าตัวเมาส์มีคราบแล้วก็เช็ดออกยากเหมือนกันนะครับก็พูดง่ายๆคือเป็นโคตติ้งที่หนึบแต่เลอะประมาณนี้ด้านใต้ตัวเมาส์ครับเป็นฟีดชิ้นใหญ่อันนี้ผมชอบมากนะส่วนตัวผมชอบเมาส์ที่มันเป็นฟีดใหญ่ๆมันก็จะมีความคอนโทรลมากขึ้นนะครับแต่โดยรวมฟีดลื่นดีนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดแล้วก็เป็นปุ่มปรับเปลี่ยน DPI ครับสิ่งที่อยากจะให้โฟกัสคือตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยน polling rate นะครับเมาส์ตัวนี้ polling rate สูงสุดที่ 8,000 อันเนี้ยคือเมาส์ตัวอื่นของ Pulsar เนี่ยเขาจะไม่ได้มีพวกปุ่มปรับเปลี่ยน polling rate นะครับแต่10เขาใส่มาอันนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าใส่ทำไมเพราะว่าอันนี้มันแล้วแต่คนจริงๆนะแต่ส่วนตัวผมจะใช้แค่ polling rate ค่าเดียวเลยจะไม่มีการเปลี่ยนเลยแต่ผมเดาว่านะ10อาจจะออกแบบมาสำหรับคนที่ถ้าเกิดเวลาแข่งขันก็อาจจะเปิดที่ 8,000 นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้แข่งขันแล้วเราจะใช้เมาส์ในการทำงานก็มาปรับที่ 1,000 ก็จะทำได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้ polling rate 8,000 ตลอดมันก็อาจจะกินแบตใช่ไหมแต่ผมก็แอบคิดว่าถ้าเกิดเราเอาปุ่มนี้ออกก็อาจจะลดน้ำหนักไว้ได้อีกนิดนึงเนาะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าทำไม10เขาถึงใส่มานะครับส่วนเซนเซอร์ก็เป็นเซนเซอร์ตัวท็อปของ Pulsar นะครับ XS1 นะครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ 32,000 ครับพูดง่ายๆก็เป็นถ้าเปรียบเทียบกับ PIC-EYE ก็ 3950 นั่นแหละ
แบตครับรู้สึกจะ300มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็สมดุลของตัวเมาส์ผมรู้สึกว่าสมดุลดีนะไม่ได้มีความเอียงไปด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับแบต300มิลลิแอมป์ผมรู้สึกว่าถ้าเปิด polling rate สูงๆน่าจะใช้ได้ประมาณ 10-20 ชั่วโมงเองสวิตช์คลิกเนี่ยตามข้อมูลเขาบอกแค่ว่าเป็น optical นะครับ Pulsar optical ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสวิตช์ของ Pulsar เองหรือเปล่าเหมือนที่ใส่อยู่ใน Crazy Light หรือว่าจะเป็นของ Reisha คือเขาจะเคยใช้ของ Reisha optical เหมือนกันก็เสียงคลิกประมาณนี้ครับไปฟังกันตำแหน่งของจุดคลิกต่างๆนะครับผมรู้สึกว่าวางได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลยคือสวิตช์คลิกซ้ายขวาเนี่ยมันจะมีความตรงๆนะครับไม่ได้เว้าไม่ได้โค้งอะไรจะมีความแตกต่างกับพวกโซระนะครับโซระจะมีความเว้านิดๆใช่ไหมแต่จุดเนี่ยนะครับเหมือนจะเป็นเอกลักษณ์ของ Pulsar ครับคือเมาส์ Pulsar เนี่ยมันจะเป็นเมาส์ที่มีความตรงๆไม่ได้เว้าอะไรมากนะครับนั่นแหละเป็นเอกลักษณ์ของ Pulsar นะครับตัว Scroll Wheel มีความมั่นคงดีนะครับไม่ได้เลื่อนง่ายนะครับไม่ได้มีความลื่นจนเกินไปรู้สึกว่าเราสามารถแบ่งสเต็ปได้ชัดเจนอยู่แล้วก็ backward forward ผมรู้สึกว่าจะมีความค่อนไปข้างหน้านิดนึงคือถ้าเกิดเราดูรูปทรงการจับของเทนเขาจะมีมือที่ค่อนไปทางด้านหน้าของตัวเมาส์นะครับทำให้นิ้วคลิกของเขาจะค่อนไปด้านหน้าหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนนิ้วโป้งส่วนของจุดที่จะคลิก backward forward เนี่ยก็จะแอบมีความเลื่อนไปด้านหน้านิดนึงนะครับซึ่งจะแตกต่างกับพวกเมาส์ของ Pulsar ตัวอื่นนะครับที่จุดคลิกของ backward forward เนี่ยจะมีความอยู่โซนหลังๆนิดนึงโดยรวมครับงานประกอบดีมากนะครับบีบไม่ได้มีเสียงอะไรนะครับน้ำหนักประมาณ48กรัมรู้สึกว่ายังทำให้ตัวเมาส์มีความแข็งแรงอยู่แล้วก็ไม่ได้เบาเกินไปไม่ได้หนักเกินไปด้วยครับซอฟต์แวร์เนี่ยยังต้องโหลดมาอยู่นะครับยังใช้ปรับหน้าเว็บไม่ได้นะครับก็โหลดมาแล้วกดเข้าไปนะครับก็หน้าตาง่ายๆครับจะเป็นโทนดำตัดกับแดงนะครับก็สีประจำของเทนเนาะก็หลักๆไม่มีอะไรครับการตั้งค่าปุ่มนะครับ motion sync debug time นะครับperformance นะครับpolling rate สูงสุดที่ 8,000 โอเค rebody time ครับ3ค่านะครับเนื่องจากใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับ 0.7 มี 0.7 เพิ่มเข้ามานะครับก็ปรับที่ 1 นั่นแหละก็หลักๆธรรมดาเลยนะครับมาโคตั้งได้ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับเดี๋ยวเทส polling rate กัน polling rate 8,000 ไหมนี่ครับผมเมื่อกี้เด้งไป 9,000 เดินงั้นเนี่ยครับประมาณ 7,900 นะครับประมาณนี้ครับความรู้สึกเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับขอเล่าก่อนว่าผมไม่ใช่แฟนเทนนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเทนเนี่ยไม่ได้มีส่วนที่ทำให้ผมอยากจะซื้อเมาส์ตัวนี้เลยผมอยากซื้อเมาส์ตัวนี้เพราะว่ารูปทรงครับผมเป็นคนที่ชอบลองรูปทรงใหม่ๆนะครับแล้วก็เมาส์ตัวนี้มันเป็นรูปทรงที่เราอาจจะไม่ได้เจอมากนักนะครับในตลาดเกมมิ่งเกียร์เนอะมันจะออกแนวเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโดมากๆแต่ก็แบบไม่ได้ยากไม่ได้จับยากอ่ะไม่ได้มีความเหมือนแบบแรมซูอินคาเนี่ยมันเป็นเมาส์ทรงหน้าต่ำท้ายโดมากๆนะครับผมเคยรีวิวไว้ว่ามันเป็นเมาส์ทรงที่ทรงอันตรายอ่ะคือถ้าเกิดคนชอบก็ชอบเลยคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยเพราะว่าทรงมันค่อนข้างที่จะแตกต่างแล้วก็มีความแปลกๆนิดนึงแต่ตัวเนี้ยแต่ Ten Signature ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามีความจับง่ายกว่านะครับคือทรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนผสมระหว่างพวก Pulsar X2 เนี่ยคือด้านหน้าจะมีความตรงๆหน่อยข้างๆไม่ได้ว้าวอะไรมากนะครับแล้วก็ส่วนท้ายสูงมีส่วนผสมของ X2 กับ X2H มาผสมกันนะครับส่วนท้ายจะมีความนุนๆโด่งๆสูงๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นผมฟันธงเรื่องรูปทรงเลยนะครับคนที่จับแบบคอเป็นหลักนะครับ Relax Crawl Aggressive Crawl หรือว่า Fingertip น่าจะจับเมาส์ตัวนี้ได้อย่างถนัดนะครับแล้วก็ตัวเมาส์มันเป็นเมาส์ที่มีความกลางๆแล้วกันผมรู้สึกว่าไม่ได้เล็กไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ไปนะครับน้ำหนักก็มีความกลางๆประมาณ48กรัมครับทำให้โครงสร้างยังมีความแข็งแรงอยู่ไม่ได้เบาเกินไปไม่ได้หนักเกินไปคิดว่าน่าจะเป็นมาตรฐานของเมาส์ในยุคนี้นะประมาณ48กรัมนี่แหละกำลังพอดีนะครับโดยรวมนะครับผมรู้สึกว่าเทนค่อนข้างฉลาดเลือกมากนะครับคือสิ่งต่างๆที่เขาเลือกใส่ในเมาส์ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลยแล้วก็ทำให้เมาส์ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับไม่ได้ใช้งานยากเลยเป็นทรงที่เข้าถึงกับใครหลายๆคนมากนะครับใครที่ไม่ใช่แฟนคลับของเทนนะครับก็ซื้อได้หรือว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับของเทนก็ยิ่งควรซื้อสะสมเลยเพราะว่าเทนไม่ได้มีเมาส์ประจำตัวบ่อยๆเนาะวันที่ผมอัดคลิปนะครับศูนย์ไทยยังหมดอยู่นะครับก็คนซื้อเยอะจัดหรือว่าเขาเอาเข้ามาน้อยก็ไม่รู้นะก็ราคาป้ายนะอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกดโค้ดลดที่ผมทิ้งไว้มุมซ้ายล่างนะครับก็จะเป็นโค้ดลด 1,000 บาทเนอะก็
จะเหลือประมาณ 5,000 นะครับหรือว่าถ้าเกิดลดกว่านี้ก็อาจจะได้ถูกกว่านี้อีกนะครับก็ผมจะลงคลิปวันที่เขาเติมของแล้วกันนะเพื่อนๆจะได้ไปช้อปปิ้งกันได้เลยกดโค้ดแล้วไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะครับก็โดยรวมไปซื้อเหอะนะครับมันเป็นเมาส์ที่ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เทนเขาเลือกมาให้เราอ่ะมันดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้การเล่นของผมค่อนข้างโอเคเหมือนกันผมโอเคกับเมาส์ตัวนี้มากๆแล้วก็อาจจะเป็นเมาส์เมนของผมในอีกระยะหนึ่งเลยนะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ